ไม่ใช่ฝนมันมาน้ำที่มันอยู่บนผ้าใบนี่อ๋อเมื่อเช้าฝ บ น นหลังคานั่นแหละ เตรียมเครื่องไว้เดินอ๋อขายไปเรื่อยๆอือฮึเตรียมเครื่องเลยเสร็จแล้วค่ะเอาละทำสีสัน